เคไปเอาละค่ะ ผมว่าอีกตุ๊กตาแล้วผมเริ่มน่ากลัวครับหน้าตาที่แบบว่าน่ากลัว เอาละค่ะตอนนี้กำลังเด็ก น้อง ตา เต้น้องเต้เด็กตุ๊กตาถ้าต้องเป็นตุ๊กตาด้วยแหละคุณแม่แบบไม่เคยซื้อเลยแม่ตอนใจที่สุดขอเล่นหน่อย ลูกนี้ค่ะลูกนี้ค่ะ คุณแม่ก็อาศัยหน้าตาเป็นตัวเราไม่เรียกว่าชุดมือเปิด จะเอา ขอเล่น จะ ค เอา รับขอเล่นครับขอเล่นนะคุณแม่ไม่เคยซื้อเลยก็เป็นการเก็บกดของเด็กนะฮะก็ไม่ว่ากัน